สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องเกี่ยวกับพลานุภาพของสตรี ที่จับพระศึกด้วยอำนาจแห่งกามทำให้พินาศด้วยเพศพรหมจรรย์และฉิบหายด้วยชีวิตมานักต่อนักแล้วค่ะดังในสมัยพุทธกาลแต่จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะสมัยหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดพระเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีได้ตรัสสั่งสอนธรรมแก่เหล่าชนให้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากชายผู้หนึ่งได้ฟังพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วบำเกิดศรัทธาเลื่อมใสมอบทรัพย์สมบัติให้ภรรยาผู้มีน้ำตาหนองหน้าแล้วออกบวชเมื่อบวชแล้วท่านได้รับความลำบากใจในเรื่องอาหารจึงได้ไปบิณฑบาตในบ้านของตนฝ่ายภรรยาด้วยความรักในตัวผู้เป็นสามีจึงคิดที่จะให้สามีศึกมาอยู่กินด้วยกันเหมือนเดิมนางจึงได้แต่หมั่นแต่งตัวให้สวยงามปรุงอาหารที่มีรสชาติอร่อยไปถวายนิมนต์พระภิกษุอดีตสามีมาฉันอาหารที่บ้านอยู่เป็นประจำคอยพูดจายั่วยวนประเล้าประโลมอีกทั้งยังเล่าเรื่องราวทางบ้านและญาติพี่น้องให้ฟังอยู่เสมอวันหนึ่งจึงออกอุบายออกไปว่าจะมีสามีใหม่ไม่สามารถทำอาหารถวายได้อีกต่อไปแล้วทำให้พระภิกษุอดีตสามีคิดจะสึกออกมาครองเรือนตามเดิมภิกษุผู้กระสันอยากสึกนั้นจึงตัดสินใจไปขอลาสิกขากับพระอุปชาท่านอุปชาจึงพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดามีรับสั่งตรัสถามภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุใครกันหนอที่ทำให้อยากจะสึกเมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าอดีตภรรยาทำให้ข้าพระองค์อยากสึกข้าพระองค์ไม่อาจตัดใจจากนางได้ทั้งนี้เพราะเหตุที่นางทำกับข้าวอร่อยเหลือเกินพระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่าดูก่อนภิกษุหญิงนั้นเป็นผู้ทำความพินาศให้แก่เธอไม่ใช่เฉพาะชาตินี้เท่านั้นแม้ในอดีตชาติพระอาศัยหญิงคนนี้เป็นเหตุทำให้เธอต้องถูกเสียบอยู่บนเหลาเอาแต่คร่ำครวญอยู่ถึงหญิงคนนั้นอย่างเดียวเมื่อตายแล้วได้ไปบังเกิดในนรกบัดนี้เพราะเหตุอะไรตัวเธอจึงยังปรารถนานางอยู่อีกเล่าจากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงนำเรื่องราวในอดีตชาติมาตรัสเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ปุพพรัตชาดกในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ภายในกรุงพาราณสีมีเทวดาประจำอากาศอยู่องค์หนึ่งครั้งนั้นในพระนครพาราณสีมีมโหรสพกลางคืนวันเพ็ญกลางเดือน12ฝูงชนตกแต่งประดับประดาบ้านเมืองจนงดงามเหมือนเทพนครสนุกสนานในงานมโหรสพที่เมืองนั้นเองมีคนยากจนอยู่คนหนึ่งเขามีผ้าที่ดีที่สุดในบ้านอยู่คู่เดียวเท่านั้นพอถึงวันงานเขาได้นำเอาผ้านั้นมาซักให้สะอาดด้วยการฟาดลงกับพื้นทำให้ผ้าของเขาขาดชำรุดขณะนั้นภรรยาได้กล่าวกับเขาว่าพี่จ๋าน้องอยากจะนุ่งห่มผ้าที่ย้อมด้วยดอกคำแล้วเดินกอดคอเกี่ยวก้อยเที่ยวชมงานสามีได้ฟังก็ตกใจบอกว่าเมียจ๋าที่นั่นมีการดูแลอย่างเข้มงวดไม่ต่างอะไรกับสระน้ำที่ผีเสื้อน้ำรักษาอยู่พี่คงไปเอามาไม่ได้น้องจงพอใจตามที่เรามีเถิดนางจึงชี้ช่องทางให้ผัวทำชั่วทันทีว่าพี่จ๋าเมื่อเวลามืดแล้วพี่ก็จะสามารถไปลักมาได้อย่างปลอดภัยในขณะที่นางกำลังบอกชี้แนะให้สามีทำชั่วอยู่นั่นเองเทวดาที่ประจำอยู่ในอากาศผ่านมาได้ยินเข้าท่านมองเห็นอนาคตแห่งอันตรายที่สามีของนางจะรับจึงรีบกล่าวห้ามโดยทันทีแต่นางก็กล่าวเซ้าซี้เขาอยู่บ่อยๆจนทำให้เขาใจอ่อนเพราะลุ่มหลงในภรรยาเขาจึงบอกนางว่าเอาเถิดไม่ต้องพูดไปแล้วตกลงพี่จะยอมทำตามที่น้องบอกพอตกกลางคืนเขาจึงเสี่ยงชีวิตออกจากพระนครไปไร่ดอกคำของหลวงโดยการแอบปีนเข้าไปในไร่พวกคนเฝ้าไร่ได้ยินเสียงผิดปกติต่างก็พากันล้อมจับเขาไว้ทันทีพากันรุมซ้อมเขาแล้วจับมัดเอาไว้ครั้นรุ่งแจ้งจึงพากันนำตัวเขาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปกราบทูลให้พระราชาทราบเรื่องพระราชาจึงมีคำสั่งให้นำเขาไปประหารด้วยการเสียบที่หลาวราชบุรุษจับเขามัดมือพาออกจากเมืองโดยการแห่ประจานตีกลองประกาศโทษของเขาเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างเมื่อไปถึงก็พากันจับเขาเสียบที่หลาว
เขาได้รับทุกข์อย่างแสนสาหัสเลือดไหลทะลักออกมาอย่างไม่หยุดแม้จะได้รับความทรมานถึงขั้นนั้นเขาก็ไม่สนใจความทุกข์นั้นเลยเอาแต่รำพึงถึงภรรยาสุดที่รักอย่างเดียวว่าตัวเราต้องพลาดจากงานสำคัญประจำปีนี้ไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วที่จะได้เดินเที่ยวกับภรรยาผู้นุ่งห่มด้วยผ้าย้อมด้วยดอกคำสามีแม้จะเจ็บปวดปานตายแต่เขาก็รำพึงถึงภรรยาด้วยความรักว่าทุกทางกายของเราไม่ว่าจะเป็นการถูกเจ้าหน้าที่หลวงซ้อมก็ตามการถูกเหลาเหล็กเสียบก็ตามความทุกข์ทั้งหมดนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นความทุกข์แต่ประการใดส่วนความกังวลใจที่กลัวว่าภรรยาของเราจะได้นุ่งห่มผ้าอย่างดีที่ย้อมด้วยผ้าดอกคำเดินเคลียร์คลอกอกแขนเกี่ยวก้อยเที่ยวงานมโหรสพต่างหากเล่าที่ทำให้เราทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสขณะที่เขากำลังบ่นเพ้ออยู่นั่นเองความเจ็บปวดทรมานที่เกิดจากบาดแผลก็ทำให้เขาสิ้นใจไปกำเนิดในนรกโศกนาฏกรรมของเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคนผู้เป็นสามีมีความหนักแน่นการดำเนินชีวิตจึงต้องระวังให้ดีเปรียบเหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลมีอันตรายอยู่รอบด้านที่จะให้เรืออับปางตัวเราจึงต้องคอยระวังตัวให้ดีที่จะคอยอุดรูรั่วต่างๆอันจะทำให้เรือล่มได้จึงต้องมีหลักธรรมะในการครองตนครองคนและครองงานให้ดีจะได้ไม่เกิดเรื่องเศร้าอย่างปุพพรตชาดกนี้พระพุทธองค์ทรงระลึกชาติแต่หนหลังของพระภิกษุรูปนี้แม้ชาติที่เป็นเดรัจฉานด้วยชีวิตมาแล้วทรงแสดงกันทินาชาดกดังนี้ครั้งหนึ่งในแคว้นมคธมีกวางอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทั้งกวางที่อาศัยอยู่ที่ราบใกล้หมู่บ้านและกวางที่อาศัยอยู่ตามป่าบนเชิงเขากวางที่อาศัยอยู่ตามที่ราบหาอาหารกินง่ายเพราะมีพืชพันธุ์และน้ำท่าอุดมสมบูรณ์บางครั้งก็ยังแอบเข้ามากินข้าวกล้าของชาวนาอีกด้วยกวางพวกนี้มีนิสัยระแวดระวังเก่งเพราะต้องคอยหลบหนีการตามล่าของมนุษย์อยู่เสมอในฤดูที่ข้าวกล้ากำลังงอกงามชาวบ้านจะคอยดักล่ากวางกันมากมันจึงต้องหลบขึ้นไปอยู่ในป่าบนเชิงเขาในเวลากลางวันและแอบลงมากินบริเวณพื้นที่ราบในเวลากลางคืนครั้งหนึ่งนางกวางที่ราบตัวหนึ่งได้หลบขึ้นไปอยู่บนเชิงเขาและได้รักชอบกับกวางหนุ่มตัวหนึ่งบนเชิงเขาเมื่อนางกวางต้องการลงมาหากินบนพื้นที่ราบกวางหนุ่มจึงขอติดตามลงมาด้วยเมื่อลงมาถึงพื้นที่ราบขณะที่เดินเข้าเขตชายป่าใกล้หมู่บ้านนางกวางรู้สึกผิดสังเกตด้วยสัญชาตญาณที่ระมัดระวังอยู่เสมอแต่นางไม่บอกให้กวางหนุ่มรู้นางแกล้งเดินช้าๆปล่อยให้กวางหนุ่มเดินออกหน้าไปก่อนหากมีอันตรายเกิดขึ้นนางจะได้หนีทันกวางหนุ่มเคยอยู่แต่บนเชิงเขาไม่คุ้นกับกลิ่นมนุษย์และไม่เคยระวังตัวอยู่ทุกฝีก้าวจึงเดินนำหน้าไปเรื่อยๆเป็นปกตินายพรานซึ่งดักซุ่มคอยทีอยู่แล้วเห็นกวางหนุ่มเดินมาอย่างสบายจึงยิงธนูออกไปทันทีกวางหนุ่มถูกธนูอย่างจังล้มลงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นส่วนนางกวางก็กระโจนหนีไปในพริบตาขณะเดียวกันรุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ณชายป่าแห่งนั้นได้เห็นเหตุการณ์ตลอดจึงกล่าวถึงสิ่งที่น่าติเตียน3ประการคือ 1. นาติเตียนบุรุษที่มีลูกศรเป็นอาวุธยิงปล่อยไปเต็มกำลัง 2. นาติเตียนชนบทที่มีสตรีเป็นผู้นำ 3. นาติเตียนบุคคลที่ตกอยู่ในอำนาจของสตรีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประชุมชาดกว่าดูก่อนภิกษุหญิงนี้กระทำความพินาศให้แก่เธอแม้เพียงบัดนี้เท่านั้น